ครับน้ำตกวังเนียนเด้อวันนี้เที่ยวที่น้ำตกวังเนียนโคราชเลยครับคนหลายน้ำกัดบ่แห้งพอดีบรรยากาศดีครับลมเย็นลมลื่นดีต่อตัวก็พี่อาร์ตยืนไว้ตายเอาขาขึ้นมาตายเอาขาขึ้นมาเอาตายเดี๋ยวขาขึ้นตายเอาขาขึ้นน่ะเอาขาใช้แขนลุงอ่ะลูกน่ะเอาขาใช้แขนลุงเลยลูกเดี๋ยวกอดท่านได้ไปแล้วไหลตามโขดหินไปบ่ได้ทำกับเลี้ยงอยู่นะครับสวยอยู่นะครับมาเที่ยวน้ำตกวังเนียนโคราชครับตัวนี้น้ำบ่แห้งเนาะช่วงเดี๋ยวปิดสภาพไปเดี๋ยวขอบคุณที่เขารับชมครับ